เสียงเรื่องไซเฟอร์รหัสลับข้ามเวลาลักประพันธ์โดย Swag Girl LEB พากย์เสียงโดยวาวานสีน้ำเงินผลิตโดย Swag Girl Lab Studio สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมห้ามคัดลอกทำซ้ำดัดแปลงหรือนำส่วนหนึ่งส่วนใดในนวนิยายไปเผยแพร่ต่อโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของงานการละเมิดลิขสิทธิ์ถือเป็นการกระทำที่มีความผิดทางกฎหมายมีโทษทั้งจำคุกและปรับ Chapter 2 Awake พวกคุณทุกคนมีภารกิจที่ต่างกันออกไปในการท่องจักรวาลครั้งนี้เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่เพียงจับตัวฆาตกรเท่านั้นแต่การนำรายชื่อพวกมันมาได้ก็จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นจำไว้ว่ารายชื่อจะอยู่ในแคปซูลนาโนหามันให้เจอและห้ามเปิดดูก่อนมาถึงที่นี่หากคุณทำภารกิจไม่สำเร็จก็จะไม่สามารถกลับมาได้โปรแกรมไม่ได้ถูกตั้งมาให้ส่งตัวคุณกลับมาหากทำไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นจงตั้งใจข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วมันจะช่วยพวกคุณได้มากไม่ต้องกังวลเลยผู้ทำภารกิจทุกคนตั้งใจฟังและตอบรับทางสีหน้าอย่างแน่วแน่ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ผมหวังว่าทุกคนจะโชคดีทำสำเร็จและกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับรับทราบครับเมื่อให้กำลังใจผู้ทำภารกิจทุกคนแล้วก็ได้เริ่มออกเดินทางผ่านกาลเวลาคริสตศักราชปี 1990 เอิร์ธ 66 เมืองซินซิตี้เสียงปืนและเสียงฟ้าร้องที่ดังแข่งกันในยามวิกาลขณะฝนตกหนักณท่าเรือร้างแถวชานเมืองบัดนี้ทุกอย่างได้เงียบสงบลงแล้วใครคนหนึ่งเก็บกวาดทุกสิ่งโดยการฝังกลบอย่างไร้ร่องรอยลำแสงสีขาวพวยพุ่งมาจากท้องฟ้าก่อนอุโมงค์แห่งการเวลาจะเปิดออกส่งจ่าสิบเอกเฟยลี่ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยมือบางกดปุ่มที่นาฬิกาอัจฉริยะเพียงครั้งเดียวชุดข้ามจักรวาลก็หายไปและจะกลับมาได้เมื่อภารกิจสำเร็จถึงที่หมายแล้วค่ะที่นี่คือซินซิตี้ในปี 1990 สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือไปที่กรมตำรวจและตามหาผู้กองเรียนเฉินเพื่อเข้าถึงข้อมูลคลังของกลางคาดว่าแคปซูลรายชื่อจะอยู่ในนั้นค่ะระบบกำลังทำการลิงก์ข้อมูลดวงตาสีน้ำตาลอ่อนมีวงแหวนสีฟ้าขึ้นมาซึ่งบ่งบอกว่ากำลังโอนย้ายข้อมูลไปที่สมองก่อนภาพข้อมูลจะปรากฏให้เฟยลี่เห็นรับทราบเฮ้ยนั่นอะไรเฟยลี่เริ่มมองสิ่งรอบตัวเพื่อเริ่มภารกิจแต่สายตาดันไปสะดุดเข้ากับบางอย่างไกลๆที่กำลังขยับก่อนสัญชาตญาณจะพาเขาเข้าไปดูใกล้ๆจึงเห็นใครคนหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายคลานอยู่ที่พื้นเอื้อมมือมาขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยฉันด้วยจ่าสิบเอกเฟยลี่เดินเข้าไปใกล้มากขึ้นด้วยความรวดเร็วเพราะอยากช่วยเหลือแต่ดูจากสภาพแล้วมันก็สาหัสเกินจะช่วยได้ด้วยตัวเองเขาไม่ใช่หมอเขาเป็นเพียงทหารรู้เพียงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้นซึ่งคนตรงหน้าต้องได้รับการช่วยเหลือมากกว่าขั้นพื้นฐานโดยเร็วที่สุดไม่งั้นคงไม่รอดนายเป็นใครทำได้ถึงขนาดนี้ชายร่างเพียวจับคนบาดเจ็บให้นอนหงายเขาเห็นใจเป็นอย่างมากเพราะสงสารว่าทำไมชายนิรนามถึงโดนทรมานถึงเพียงนี้ได้เฟยลี่อะไรนะเสียงแผ่วเบาไร้เรี่ยวแรงจนอีกคนฟังไม่ได้ยินฉันคือนายมองหน้าฉันสิมือที่เต็มไปด้วยเลือดจับคอเสื้อนายทหารไว้อย่างสั่นเทาแต่ก่อนที่จะมองหน้าคนขี้สงสัยละสายตาจากรูแผลทะลุที่กลางอกไม่ได้เลยไหนจะบาดแผลถูกยิงจินตนาการไม่ออกว่าจะทรมานขนาดไหนคนนี้ต้องใจสู้หน้าดูที่ยังไม่ตายจากการวิเคราะห์ร่างกายเราไม่สามารถช่วยอะไรได้เขาจะตายในอีกไม่ช้าค่ะ
เสียงในหัวบอก ยืนยันสิ่งที่เขาคิด แต่แล้วเมื่อเห็นหน้าคนเจ็บชัดเจนขึ้น เฟยลี่ก็ตกใจนายชายคนนี้หน้าตาเหมือนกับตัวเขาพลังฉันหมดแล้ว ฟังนะ เอาแหวนแต่งงาน และกำไรของฉันไป ใส่ไว้กับตัวเสมอ ห้ามถอด เป็นฉันในโลกนี้ให้ดี ฉันฝากลูกชายฉันด้วย สัญญากับฉันสิ ว่านายจะดูแลลูกฉัน กำไลหยกลายมังกรและแหวนทองคำขาวย้ายจากข้อมือและนิ้วมือสีซีดไปอยู่ที่ข้อมือและนิ้วมือของอีกคนด้วยพลังงานสีชมพูเฟยลี่ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าแต่ปากก็ตอบตกลงไปเพราะสถานการณ์บีบบังคับสัญญาฉันสัญญาไอชิงคือลูกชายฉันใช้ชีวิตเป็นฉันแล้วนายจะรู้ทุกอย่างถึงตัวตนของนายสุดท้ายเจ้าพ่อแก๊งเฟยหลงคู่ครองของผู้ควบคุมเมืองนี้ก็สิ้นใจไปในที่สุดเดี๋ยวสินี่ฉันยังไม่เข้าใจอะไรเลยเมื่อเช็คชีพจรดูก็พบว่าคนตรงหน้าได้จากโลกไปแล้วโดยที่ตายังไม่ปิดสนิทเลยด้วยซ้ำเฟยลี่จึงทำได้เพียงช่วยเหลือครั้งสุดท้ายก่อนจะตั้งสติทำในสิ่งที่ควรทำหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาจางเฟยลี่อายุ27ปีส่วนสูง175เซนติเมตรน้ำหนัก61กิโลกรัมเจ้าพ่อแก๊งเฟยหลงแต่งงานกับฉีหวังเหวยหัวหน้าแก๊งหลงซิ่งผู้มีอิทธิพลของเมืองมีลูกชายด้วยกัน1 คนชื่อฉีไอ้ชิงไม่มีข้อมูลอื่นในฐานระบบเพิ่มเติมแต่คาดการณ์ว่าคือตัวคุณเองในโลกคู่ขนานแห่งนี้ค่ะเฟยลี่ไม่ได้ตกใจเรื่องที่เจอกับตัวเองในโลกคู่ขนานเพราะงานของเขาที่มักจะพัวพันเรื่องเหล่านี้ข่าวแรกที่ตกใจไปก็เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พบตัวเองในโลกอื่นไม่ได้ตกใจเพราะเพิ่งรู้เรื่องโลกคู่ขนานแต่อย่างใดแล้วผมควรทำยังไงต่อคุณต้องสวมรอยเป็นเขาก่อนอื่นคุณต้องจัดการศพของเขาก่อนค่ะเพราะไม่มีอะไรที่จะเหมาะสมไปมากกว่านี้ถึงแม้เฟยลี่จะทำอะไรไม่ค่อยถูกแต่จากนั้นก็ลงมือฝังคนหน้าเหมือนทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในค่ำคืนที่โหดร้ายผมต้องทำอะไรต่ออีกไปที่คฤหาสน์ตระกูลฉีการที่คุณสวมรอยเป็นเขาจะทำให้คุณทำภารกิจง่ายขึ้นก่อนอื่นคุณต้องหาเสื้อผ้าใหม่งั้นก็ไปกันเลยคริสตศักราชปี1330เอิร์ธ99จิมมี่บาร์นี่หมวดแน่ใจนะว่าบาร์นี้เด็ดผมคาดหวังไว้มากเลยนะผู้กองระดับนี้ไว้ใจฉันเลยเหอะ2 เพื่อนซีลงจากรถจิ๊บได้ก็จ้อกันก่อนจะเข้าไปในบาร์ที่มีคนเต็มร้านบ่งบอกว่าพวกเขาเลือกมาผิดวันเสียแล้วเพราะมีคนในเครื่องแบบคนละหน่วยงานกำลังสังสรรค์กันอยู่ตายละไม่อยากรู้ว่าทัพเรือมาตี้กันที่นี่เอาไงดีอะเพื่อนเคททหารสาวเพื่อนสนิทของโรแวนก่อนจะยกศอกกระทุ้งแขนเพื่อนเพื่อขอความเห็นเข้าไปเถอะพวกนั้นเห็นเราแล้วไม่เข้าไปมันจะดูไม่ดีสายตาหลอกคมมองไปยังบุคคลในร้านที่ส่วนหนึ่งมองมาที่เขาเนื่องจากเครื่องแบบแตกต่างกันแล้วเดินนำเข้าไปอย่างเป็นมิตรแก้ดีสำหรับ6 เดือนที่แปซิฟิกทหารดื่มเสียงคึกคักดังกระหึ่มของชายชาติทหารดังลั่นจนออกไปถึงถนนแต่ก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะเข้าใจว่าพวกเขาไปทำเพื่อชาติมาร่างสูงของทหารหน่วยรบพิเศษนั่งลงที่เคาน์เตอร์บาร์ตอนนี้พนักงานกำลังหัวหมุนกับการเสิร์ฟเบียร์เคทถอดแจ็คเก็ตออกวางที่บาร์ก่อนจะนั่งลงตามไปติด
ไม่รอช้าที่จะสั่งเบียร์2 แก้วให้ตนเองและเพื่อนซีที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาหลายหน เบียร์สำหรับคุณครับ โดแวนขมวดคิ้วเล็กน้อยกับเสียงของคนเสิร์ฟเพราะนึกว่าเป็นมนุษย์ทว่าพอเอ่ยปากพูดแล้วถึงกับชะงักเมื่อเป็นเสียงจากโปรแกรมเดี๋ยวนี้เขาแทบแยกมนุษย์กับหุ่นยนต์ไม่ออกอยู่แล้วโดแวนคิดในใจแล้วรับแก้วมาเช่นเดียวกับเคทโดแวนเบียร์ไม่อร่อยเหรอทำหน้าอย่างกับไม่ได้ขี้มาเป็นอาทิตย์ ฉันมีเรื่องให้คิด เรื่องจ่าเฟยอะนะทำไงได้นะมันเป็นคำสั่งแต่ฉันเชื่อว่าหมอนั่นจะกลับมาอย่างปลอดภัย เธอก็รู้ว่าเขาประสบการณ์อย่างน้อยฝีมือเก่งก็จริงอยู่แต่ก็คิดมากเกินไปไม่กล้าตัดสินใจแถมยังใจอ่อนอีกเขาไม่พร้อมปฏิบัติการคนเดียวเธอก็รู้ เป็นห่วงว่างั้น ลูกน้องฉันทั้งคนนะเป็นเธอไปฉันก็ห่วง อุ๊ยคนลุกอย่ามาห่วงฉันนะ เธอใช้มือถูแขนตัวเองทำท่าทีคันเขยอราวกับโดนหมามุ้ยเข้าให้ เหมือนอย่างตอนที่ไปทำภารกิจในป่า แล้วต้องพรางตัวอยู่ในหญ้าหนา ดูทำหน้าเขา แต่นายอย่าลืมนะว่าเขาน่ะเป็นมือสไนเปอร์ ถ้าตัดสินใจไม่เด็ดขาดควรทำงานกับเราไม่ได้ขนาดนี้ยังอีกยังทำหน้าอย่างนั้นนี่รู้สึกว่าจะมีคำถามในหัวเยอะลองถามมาสิเดี๋ยวฉันจะรู้จะตอบให้สินะเธอมันจมูกหมาตาผี ส่วนแกดุเหมือนหมาแล้วยังปากหมาอีก คนสวยเริ่มยั่วแล้วแย่งเบียร์เพื่อนมาดื่มเสียหมดแก้วในคราวเดียวโรแวนยิ้มกลัวเล็กน้อยแล้วหันไปยกมือสั่งเบียร์เพิ่มอย่างรวดเร็ว ฉันสงสัยเรื่องโปรเจกต์ไซเฟอร์จุดประสงค์คือทำมาเพื่อหาเดอะคีปเปอร์ฆาตกรข้ามเวลาใช่ไหมแบบนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจอาชญากรรมระหว่างมิติสิที่จะต้องทำแต่นี่เอาแต่ทหารไปฉันว่ามันแปลกปกติมันแทรกแซงการทำงานไม่ได้ง่ายๆเธอว่าไม่แปลกเหรอแปลกสิแต่ฉันได้ยินมาว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นมันเป็นการสำรวจโลกใหม่ในมิติอื่นด้วยก็ไม่แปลกที่จะเอาทหารไปแล้วทำไมเราสองคนไม่ได้ไปนี่งานใหญ่นะเคสก็เราสองคนมีภารกิจอื่นอีกอย่างถึงทีมเราจะเป็นมือพระการแต่มันก็ยังมีทีมอื่นอีกไงนายอย่าคิดมากเลยมันจะไปมีอะไรได้ไงถึงเพื่อนจะว่าแบบนั้นแต่ในใจโรแวนกลับไม่เลิกคิดง่ายๆสัญชาตญาณบางอย่างบอกเขาว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลในระหว่างที่บรรยากาศคึกคักขึ้นภายนอกเริ่มมืดลงแสงสีของเมืองที่งดงามก็แจ่มชัดขึ้นเพิ่มให้ผู้คนในร้านสนุกสนานกันเป็นเท่าตัวแล้วเริ่มหาเกมเล่นสนุกตอนนี้โรแวนได้มีเพื่อนใหม่เป็นทหารเรือทั้งร้านพอได้ใจพวกเขาไปเต็มๆสู้เขาไว้โรแวนสู้เขาแค่ส่งเสียงเชียร์เพื่อนสุดกำลังในตอนที่โรแวนกำลังดวลความแข็งแกร่งด้วยศิลปะป้องกันตัวงานนี้ไม่เล่นกันถึงตายใครเจ็บแล้วขอยอมแพ้ก็ย่อมได้เสมอแค่อาจจะต้องอายคนทั้งร้านก็เท่านั้นผู้กองเบาๆให้ลูกน้องผมหน่อยก็แล้วกันนะพวกเราอยู่ในน้ำกันมานานนานๆทีได้ออกมายืดเส้นยืดสายเส้นอาจยืดได้นะครับไม่รับปากนะครับเรือเอกผู้ดวลพลังถอดเสื้อเหวี่ยงไปสักที่ในร้านแล้วเริ่มต่อสู้กันทหารตีวงล้อมเข้ามาเป็นวงกลมโรแวนและมือดีของกองทัพเรือตั้งการ์ดเดินดูเชิงกันอยู่แล้วจึงเข้าจู่โจมอีกฝ่ายพร้อมกันพันในภาพในอดีตฉายในหัวถึงเหตุการณ์ที่คล้ายกันเตะให้มันแรงๆกว่านี้สิคุณผมไม่เจ็บหรอกเงียบไปเลยครับผู้กองไฟลี่หัวเสียเมื่อเจอคำถักถางที่สุภาพมันยียวนกวนประสาทจนโมโหชวนให้เพิ่มแรงปล่อยหมัดออกไปมากกว่าเดิมรวมถึงวงขาที่หมายจะถีบเข้ากลางลำตัวอีกฝ่ายแต่โรแวนนั้นรู้ทันทุกจังหวะของร่างกายเฟยลี่เขารูปตัวชายที่ร่างเล็กกว่ามาไว้ในอ้อมแขนกอดเอาไว้จนแน่นทั้งที่ทหารยศน้อยกว่าก็ไม่ได้ตัวบางร่างเล็กอะไรทว่าก็ไม่สามารถสู้แรงร้อยเอกได้ปล่อยผมนะคุณแรงแค่นี้จะไปสู้กับผู้ร้ายยังไงเดี๋ยวผมจะสอนให้อยู่เฉยๆแล้วขยับร่างกายไปตามที่ผมนำไม่รู้อะไรทำให้เฟยลี่ยอมสงบลงแล้วทำตามอย่างว่าง่ายโลแวนไร้มือหนาของตัวเองไปตามหัวไหล่เปื่อยก่อนจะลงไปหยุดที่มือบางกว่าบังคับให้กำหมัดพร้อมต่อยร่างกายบดเบียดแนบชิดไอร้อนจากร่างกายพุ่งสูงหัวใจสูบฉีดอย่างหนักแต่ต่างฝ่ายก็พยายามหักห้ามเอาไว้ถึงคุณจะไม่ได้จัดว่าตัวเล็กมากแต่ก็ยังเสียเปรียบคนร้ายอยู่ดีคุณจึงต้องอาศัยความว่องไวแทนพละกำลัง
ใช้ความพริ้วไหวในการต่อสู้ ใช้สมองของคุณให้เป็นประโยชน์ วิเคราะห์ว่าคู่ต่อสู้มีจุดอ่อนอะไร แล้วจู่โจมให้เร็วที่สุด แต่ผมมีพลังเหนือมนุษย์ทั่วไปนะ แค่ผมคิดทุกอย่างก็เป็นไปตามที่หวังแล้ว นั่นเป็นเฉพาะตอนที่คุณมีสมาธิไม่ใช่หรอ ซึ่งคุณไม่ค่อยมี แต่ที่คุณทำได้แน่ๆก็เห็นมีแค่เคลื่อนย้ายวัตถุ ได้ยินแบบนั้นโรแวนก็เลยโดนศอกถอนกลับไปให้เจ็บปวด แต่เขาไม่เจ็บสักนิด อาจเพราะเฟยลี่ใช้แรงไม่มากพอ หรือเพราะตัวเขามีพลังเหนือมนุษย์ทั่วไปเป็นทุน น่าโมโหที่ทำยังไงคุณก็ไม่เจ็บปวด แถมพละกำลังยังมหาศาลสู้ยังไงก็ไม่ชนะ จากเฟยลี่ว่าอย่างเจ็บใจ นั่นแหละ ข้อดีของพลังที่ผมมี มาต่อกันเลยดีกว่า จุดอ่อนของร่างกาย ถ้าต่อสู้ด้วยมือเปล่า คุณต้องเล็งไปที่หน้าอก ลิ้นปี่ ลูกกระเดือก จมูก ปลายคาง และก้านคอ ถ้าคู่ต่อสู้เป็นผู้ชาย ก็ตายเข็มขัดซัดไปเลย ไม่ต้องคิดว่าตัวเองนอกเกม ราวกับเด็กน้อยหัดเดินที่มีผู้ใหญ่คอยสอนอยู่ไม่ห่างทว่าการสอนของโรแวนออกจะถึงเนื้อถึงตัวไปสักนิด เดี๋ยวก็จับที่เอว แตะที่หลัง จับที่มือ นี่เฟยรี่คิดนะว่าเขาชักจะเปลืองตัวมากไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีไม่ชอบออกไป ซ้ำยังไม่อยากให้เวลานี้ผ่านไปโดยเร็วเสียมากกว่า ทีนี้คุณลองสู้กับผมไหม ล้มผมให้ได้ ถ้าทำได้ผมจะได้อะไร ดวงตาเลียวสวยถามอย่างยั่วยวน โดยตั้งใจให้โรแวนเอ่ยปากถึงเรื่องนั้น ที่พวกเขาชอบแอบทำกันที่โรงอาบน้ำของค่ายทหาร คุณอยากได้อะไรล่ะ อาบน้ำให้หน่อยสิครับ ถ้าคุณชนะก็ย่อมได้ แต่ถ้าคุณแพ้ อย่าทำหน้าอย่างนั้นได้ไหมครับผู้กอง ทำไม มันไม่น่าไว้ใจ ถูกแล้วคุณไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ เริ่มเลยสิ ล้มผมให้ได้ จ่าสิบเอกเฟยลี่ถอยไปตั้งหลัก19พร้อมตั้งการรับมือ คนที่เก่งอันดับหนึ่งของหน่วยรบพิเศษ ถึงคนตรงหน้าจะมีพลังเหนือมนุษย์ก็ไม่ได้หวาดหวั่นชายร่างเพียวเปิดฉากปล่อยหมัดขวา แน่นอนว่าโรแวนหลบทัน แต่คนฉลาดเสียรู้ไม่นานก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้ ไม่เร็วนะ แต่ยังไม่พอ เฟยลี่ตวัดขาไปเตะจากด้านหลัง แล้วกลับมาตั้งหลัก ก่อนเข้าไปใหม่ ทีนี้มีดเล็กด้ามสั้นถูกหยิบออกมา แต่ผู้กองก็ไม่ได้กลัวกับยิ้มร้ายออกมาแทน ถ้าผมไม่เจ็บด้วยมีดเล่มนั้น คุณนั่นแหละที่จะต้องเจ็บหนัก อยู่ในห้องนี้ เจ็บแบบไหนครับ แบบที่จะค้างไปแล้วก็เจ็บไปไงขู่ผมเหรอ อย่าเอาแต่พูด ผมอยากจะอาบน้ำให้คุณใจจะขาดแล้วเฟรลี่ พูดประโยคนั้นด้วยใบหน้านิ่งได้ยังไงเฟรลี่คิด ถึงเวลาที่จ่าสิบเอกจะเอาจริง เขาไม่เป็นรองใครหรอกนะ เรื่องการต่อสู้ แต่นั่นก็ต้องเว้นไว้คนหนึ่งซึ่งก็คือคนตรงหน้า และผลของคนแพ้ก็คือ ผู้กอง เดี๋ยวคนมาเห็นครับ จะทำในห้องนี้จริงๆเหรอ ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกเขารู้กันว่าเราจะทำอะไร ผู้กองครับแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าเจ็บไปคางไปนะผู้กองโรแวน อันนี้มันเรียกว่ามีความสุขจนหลุดคางออกมาเสียมากกว่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงการทั้งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็การกด Subscribe นะคะทำให้ Lighter Swagger มีความสุขแล้วก็หายเหนื่อยมากๆเลยค่ะ มีแรงทำคลิปมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกเยอะแยะมากมายแน่ๆเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนสนับสนุน Lighter Swagger มากถึงขนาดนี้นะคะ ก็ขอฝากตัวแล้วก็ฝากให้ทุกคนเอ็นดู Lighter Swagger คนนี้ไปนานๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่รัก ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ